สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำมันพืชครับขวดน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะครับขวดพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับสภาพนะครับผมทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมเป็นขยะพลาสติกโลกเรานะครับคนละไม้คนละมือครับโดยรูปทรงเขาแล้วก็ลักษณะการใช้งานนี่คือทิ้งแน่ๆครับผมก็คือนำกลับมาครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากขวดน้ำมันพืชครับผมขวดพลาสติกครับ